ำว่าสิ้นร้ายไม้ตอกหรือจนแทบจะติดดินคงไม่เกินเลยที่จะใช้เป็นคำนิยามถึงประยงหนุ่มนาหน้ามนคนขยันแห่งหมู่บ้านตาเกิ้งแถบจังหวัดชายแดนแถวภาคเหนืออันมีอาณาเขตติดต่อกับเพื่อนบ้านของเราคือพม่าและถึงแม้ประยงชายหนุ่มวัยเฉียด40รูปร่างสันทัดผิวออกดำแดงจะขยันซักปานใดฐานะและความเป็นอยู่ของเขาก็ยังคงอยู่ในสถานะที่เรียกกันว่าจนหรือว่าจนนั่นเองประยงนั้นอยู่ตัวคนเดียวมาได้ปีเศษแล้วเพราะส้มแป้นเมียของเขาได้หนีหายไปจากเขาซะแล้วเมื่อปีกลายซึ่งปัญหาหลักๆเดิมๆก็คือส้มแป้นทนกัดกินก้อนเกลืออีกต่อไปไม่ไหวแล้วซึ่งประยงก็เข้าใจและเห็นใจหล่อนอย่างสุดซึ้งเลยทีเดียวและเขาก็ได้ข่าวแว่วๆมาว่าตอนนี้ส้มแป้นอดีตเมียสาวของเขาได้ไปอยู่กินกับเด็กหนุ่มรุ่นน้องอายุห่างกันเกือบ10 ปีโดยหมอนั่นก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรเป็นชิ้นเป็นอันปล่อยมันถ้ามันอยากจะไปลุงทองเพื่อนบ้านพูดปลอบใจประยงให้คลายโศกพรางชวนเขาร่ำสุราในเย็นวันหนึ่งในว่าให้คลายความหมองเศร้าประยงช่วงนี้ถ้าเองว่างอยู่ข้าว่าเองลองไปสมัครงานเป็นคนขับรถของเฮียเชิดดูสิเขาต้องการคนเพิ่มอยู่นะวิ่งลงกรุงเทพกับทางเหนือบ้านเรานี่แหละเองก็มีฝีมือเคยขับอยู่หลายปีไม่ใช่หรือจะทิ้งอาชีพทิ้งฝีมือให้ขึ้นสนิมทำไมลองไปสิจะได้ผ่อนคลายด้วยนะแล้วก็จะได้ลืมเรื่องเก่าๆนะดีกว่านั่งจมอยู่กับบ้านลุงทองบอกกับประยงและตอนนี้ประยงก็กำลังนั่งอยู่หลังพวงมาลัยของรถ10 ล้อคันใหม่เอี่ยมที่เขาเพิ่งมาสมัครขับกับเฮียเชิดเจ้าของรถและเป็นเจ้าของบริษัทค้าส่งพืชไร่อันกว้างขวางในตัวจังหวัดวันนี้ประยงกำลังเดินทางไปมหาชัยและกว่าจะได้ขึ้นเหนืออีกทีก็คงอีก2-3 วันเขาขับรถไปพลางก็ร้องเพลงไปพลางทำลายความเงียบและทำลายความเงียบเหงาที่ก่อกินใจของเขาอยู่เหมือนสนิมที่ค่อยๆกินเนื้อเหล็กมันก็ต้องหาอะไรมาชำระล้างออกซะบ้างฉันรู้ควรรักเธออย่างไรเพราะรู้ความจริงเป็นเช่นไรฉันรักเธอเพราะใจอยากให้ใช่รักเธอเพื่อครอบครองเขาร้องเพลงโปรดแหกใจก็นึกไปถึงส้มแป้นอดีตเมียรักอย่างสุดแสนจะอาลัยและโหยหาและอีก2 วันต่อมาประยงก็กลับมาถึงบ้านและบริษัทก็บอกกับเขาว่าอีก 4-5 วันโน้นแหละถึงจะมีงานใหม่ช่วงนี้ให้พักไปก่อนแต่เงินเดือนเขาก็จะได้รับเท่าเดิมไม่ต้องเป็นห่วงนับว่าเฮียเชิดแกใจถึงจริงๆแต่ว่าที่ขาดไปก็คือเบี้ยเลี้ยงที่เขาจะไม่ได้เพราะว่าถ้ามีงานเขาก็จะได้เบี้ยเลี้ยงวันละ100 บาทเลยทีเดียวซึ่งเมื่อนำมารวมกับเงินเดือนก็พอถูไถอยู่ได้แต่ว่าถ้าไม่มีงานนานๆเงินเดือนคงไม่พอใช้แน่ๆเพราะลำพังเงินเดือนก็แค่ 8,000 บาทเท่านั้นเองประยงโว้ยเงินที่เองยืมไป500นะวันมะรืนนี้ช่วยคืนด้วยนะเพื่อนนะข้าต้องเอาให้ลูกก็ไปทัศนศึกษาต่างจังหวัดครูก็เรียกเก็บมาแล้วถนอมเพื่อนของประยงบอกอย่างเกรงใจเดี๋ยวข้าหาให้โว้ยน้องเขาบอกเพื่อนที่มาหาเขาถึงบ้านรู้ว่าที่จริงก็คือกระท่อมนั่นแหละที่ตั้งอยู่ปลายนาอันแห้งแล้งในเดือนมีนาคมถนอมเองก็สายหน้าเด็กด้วยความสงสารและเห็นใจประยงแต่ว่าเขาเองก็เต็มกลืนเหมือนกันว่ายิ่งนานไปเศรษฐกิจบ้านเรามันแย่จริงๆว่ะไม่รู้จะทำอะไรกินแล้วนี่ของเราเอาไปขายเขาก็รับซื้อถูกแต่ว่าตอนซื้อของเขาน่ะสิมันแพง
เพื่อนบ้านทุกๆคนก็บ่นกับข้าทำนองนี้ล่ะว่าแต่ว่าถ้าเองว่างนะเดี๋ยวไปลงหนองท้ายทุ่งของข้านะมาช่วยวิทย์ปลาไปกินกันดีกว่าโว้ยประโยงพอได้ทุนค่ากับข้าวสักมื้อสองมื้ออีกก็ยังดีถนอมชวนเขาและค่ำวันนั้นประโยงก็เลยได้มีกับข้าวเป็นปลาทอดและก็แกงเผ็ดใส่ปลาพอได้กินไปอีกมื้อสองมื้อเขาทอดถอนหายใจนึกถึงพ่อแม่ที่แก่ลงมากแล้วและก็อาศัยอยู่อีกบ้านไม่ห่างจากที่เขาอยู่มากนักเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องแวะเอาปลาที่วิทย์ได้เอาไปให้แกบ้างเขาคิดในใจพลางคว้าบ้องกัญชาที่วางพิงอยู่ข้างฝาออกมาจัดการสูบและอัดควันเข้าปอดอย่างผ่อนคลายและก็เผลอม้อยหลับไปในช่วงหัวค่ำนั่นเองดึกสงัดเสียงน้ำค้างลงกระทบหลังคาสังกะสีดังเปาะแปะและบางครั้งก็ดังกราวใหญ่ยามเมื่อสายลมดึกได้พัดกันโชกเสียงนกร้องละเมอหาคู่ดังทำลายความเงียบขึ้นมาและก็กลับเงียบลงต่อไปในขณะที่อสรพิษร้ายก็เริ่มออกล่าหาเหยื่อตามขอบหนองตามคันนามันเป็นไปตามวิถีทางของชีวิตของเราสรรพสัตว์ที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตัวเองต่อไปตามวิถีแห่งตนและประโยงหนุ่มใหญ่วัย40ก็กำลังหลับฝันและในความฝันนั้นมันช่างประหลาดสิ้นดีเขาฝันว่าได้ไปเดินอยู่ปลายนาของถนอมเพื่อนรักของเขาแล้วก็เดินสวนทางกับหญิงชราท่าทางใจดีคนหนึ่งแกยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยนและก็บอกว่าประโยงยายน่ะสงสารเองที่อยู่อย่างลำบากมานานขัดสนข้นแค้นเมียก็ตีจากเอ็งอยากจะมีเงินมีทองไหมอยากรับยายอยากมีเงินชีวิตของผมน่ะจะได้ดีขึ้นมาบ้างเขาโต้ตอบกับยายในความฝันถ้าเองอยากสุขสบายขึ้นบ้างก็จงมาขุดมาเอาของข้าที่โคนมะขามปลายนาของเจ้าถนอมนั่นแหละข้าให้เองจำไว้ห้ามบอกใครและก็จงมาเอาตอนแรม7 ค่ำนะแกบอกแล้วก็หายแวบไปเฉยๆประโยงสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีในยามดึกเขาลุกขึ้นนั่งแล้วค่อยๆทบทวนความฝันนั้นอย่างละเอียดและไตร่ตรองขนในกายของเขาตั้งชันเมื่อนึกถึงคุณยายคนนั้นนึกถึงในตาของแกที่แฝงไว้ด้วยความเมตตาอารีและเขาคิดว่าเขาคงต้องพิสูจน์ความฝันของเขาซะแล้วประโยงตาสว่างและไม่อาจข่มตาให้นอนหลับได้ต่อไปอีกเขาชำเลืองมองนาฬิกาในโทรศัพท์มันเป็นเวลา3 พอดีเขาลุกไปต้มน้ำเพื่อชงกาแฟและไปดูปฏิทินว่าวันนี้มันเป็นวันกี่ค่ำแล้วและก็พบว่าวันนี้เป็นวันแรม4 ค่ำเขาคิดในใจว่าถ้าอย่างนั้นอีก3 วันก็แรม7 ค่ำเขารู้สึกตื่นเต้นและคิดว่าวันนี้คงต้องไปบ้านของถนอมและลองไปที่ปลายนาของเขาว่ามีต้นมะขามอยู่จริงหรือไม่เขาเริ่มมีความหวังและความดีใจก็เริ่มปรากฏในใจของเขาขึ้นมาเปรียบเสมือนพลังบวกนั่นเองวันนี้วันดีจริงๆวันนี้ฝันดีจริงเขาพูดออกมาดังๆคนเดียวแล้วก็พูดต่อว่าเพียงขอให้ที่ลูกฝันนั้นเป็นความจริงทีเถอะถ้าเป็นจริงจะทำบุญให้ยายที่มาเข้าฝัน3 วันซ้อนๆเลยเขาพูดและทันใดนั้นยามไม่มีปีมีกลุยขนบนหัวของเขาก็ลุกชันตั้งโดเดขึ้นมาประโยงขนลุกสู้เขารู้สึกเหมือนกำลังโดนใครคนหนึ่งจ้องมองเขาอยู่และบ่ายของวันนั้นประโยงได้ไปที่บ้านของถนอมและก็บอกว่าเปรี้ยวปากอยากจะกินต้มส้มใส่ใบมะขามถนอมบอกว่าเขามีต้นมะขามอยู่ปลายนาให้เขาลองไปดูเพื่อจะได้ทั้งใบทั้งลูกบ้างและเมื่อประโยงไปเห็นต้นมะขามต้นที่อยู่ปลายนาของถนอมนั้นมันช่างเหมือนต้นในความฝันของเขาจริงๆเขากลับออกจากบ้านของถนอมด้วยความอิ่มเอมแล้วแวะที่บ้านของยายจวงคุยสัพเพเหระกับแกแล้วก็ถามว่า
ยายถ้าเราจะขอขมาหรือว่าบวงสรวงอะไรสักอย่างแบบที่ว่าเรียบง่ายมันต้องทำอย่างไรบ้างล่ะครับยายจวงหัวเราะแล้วก็บอกให้จัดขันห้าเพื่อขอขมาและแสดงความเคารพต่อสิ่งที่เรานับถือและเมื่อถึงแรม7 ค่ำกลางดึกคืนนั้นร่างของประโยงก็ปรากฏขึ้นที่ปลายนาของถนอมในมือของประโยงมีทั้งจอบทั้งเสียมและมีดพระส่วนที่หัวของเขาตรงหน้าผากคาดแบตเตอรี่เล็กๆให้แสงสว่างประโยงล้วงเอาของบางอย่างในย่ามออกมาแต่มันก็คือขันห้านั่นเองทุกอย่างถูกจัดให้เป็นสีขาวล้วนไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนซึ่งมีก้านเป็นสีขาวแล้วก็มีหมากพลูและน้ำแต่หลังจากทำพิธีขอขมาได้สักครู่หมาเจ้ากรรมซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนก็เริ่มส่งเสียงหอนขึ้นเป็นระยะเฮ้ยอะไรวะมันจะหอนทำไมวะไอ้หมาเวรนี่ประโยงบ่นพึมพำก่อนที่จะเริ่มลงมือขุดไปรอบๆโคนต้นมะขามเขาเองก็ไม่รู้จุดที่แน่ชัดก็เลยขุดไปรอบๆอย่างอดทนเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงจอบของเขาก็ได้กระแทกเข้ากับอะไรบางอย่างเสียงดังแก๊กใหญ่ๆประโยงใจเต้นแรงเขาวางจอบพลางค่อยๆเอามือขุดคุยรอบๆอย่างลนลานและปากไหโบราณลูกหนึ่งก็โผล่ออกมาให้เห็นลางๆในความมืดที่มีเพียงแสงอ่อนๆจากไฟแบตเตอรี่ประโยงใช้จอบขุดแซะดินรอบๆอย่างระมัดระวังจนครู่ใหญ่ๆไหใบนั้นก็ถูกดึงขึ้นมาจากหลุมใต้โคนต้นมะขามเขายังขุดไปรอบๆอีกพักหนึ่งจนเมื่อแน่ใจว่าคงจะมีแค่ไหใบนี้ใบเดียวจึงหยุดขุดและค่อยๆแกะเอาดินเหนียวที่อุดปากไหออกมาประโยงก้มลงเอาไฟส่องดูในไหอย่างตื่นเต้นเสียงหัวใจของเขาเต้นเป็นจังหวะดังตุบๆตับๆเหมือนเสียงกลองสายลมดึกพัดกันโชกมาวูบหนึ่งและดูเหมือนหูของเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วๆของสตรีเขาตัวเย็นว่าแต่ยังแข็งใจล้วงมือเข้าไปในไหและเมื่อประสาทมือสัมผัสเจอกับวัตถุในไหนั่นเขาก็รู้ทันทีว่าเป็นกำไลใช่มันเป็นกำไลทอง1 วงและกำไลเงินแท้ๆ1 วงและก็ทั้งไหก็มีของอยู่แค่นั้นประโยงรู้สึกผิดหวังก็ถอนหายใจออกมาอย่างหม่นหมองแต่ก็ปลอบใจตัวเองว่ากำไลทอง1 วงถ้าขายก็คงได้ไม่ต่ำกว่า4-5 หมื่นแน่ๆแต่ว่ามันน้อยเกินไปในความคิดของเขาเพราะเขาวาดภาพไว้ในใจว่าคงจะเจอสมบัติมากมายมหาศาลแน่ๆแต่พอเอาเข้าจริงก็มีแค่กำไล2 วงก็ยังดีเขาบอกกับตัวเองพลางเดินทางกลับบ้านอย่างเงาและเมื่อมาถึงบ้านประโยงจัดการเอากำไล2 วงที่ได้มาวางไว้บนโต๊ะหน้าห้องนอนของเขาแล้วเขาก็เตรียมตัวลงนอนและเมื่อเขาเริ่มเข้านอนมันก็เป็นเวลาดึกมากแล้วเมื่อพลอยหลับไปเขาก็ฝันเห็นยายคนเดิมคราวนี้แกบอกว่าห้ามนำเอากำไลไปขายแต่ให้บูชาโดยห่อผ้าขาวไว้แล้วทำหิ้งต่างหากให้เตี้ยกว่าหิ้งบูชาพระแล้วให้ตั้งน้ำและดอกไม้บูชาตามสมควรแล้วชีวิตจะดีขึ้นเรื่อยๆก็ฝันแบบนี้และยายแกในความฝันนั่นก็จ้องหน้าเขาพร้อมกับหายแวบไปเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาพอทบทวนความฝันแล้วก็รีบทำตามในฝันทุกประการยังไม่มีความลังเลจนพอบ่ายแก่ๆก็มีคนมาตามเขาแล้วก็บอกว่ามีงานเข้าให้ไปขับรถให้กับบริษัทและนับตั้งแต่วันนั้นเขาก็มีงานเข้าตลอดแทบไม่ได้พักเลยและก็มีโชคลาภอยู่เสมอแทบจะทั้งปีจนเพื่อนฝูงและเพื่อนบ้านต่างก็แปลกใจไปตามๆกันแต่เมื่อเวลาผ่านไปเกือบสิ้นปีคราวนี้ก็ฝันอีกว่า
ยายแก่ในฝันนั้น บอกว่าจะมาอยู่ด้วยกันกับเขา ให้แต่งขันห้ารับอีกครั้ง ฝันนั้นชัดเจนเหมือนกับมีคนมาพูดกับเขาอยู่ใกล้ๆแท้ๆในเวลากลางวันและตอนสายๆของวันนั้นขณะที่เขาแวะจอดรถที่เขาขับล่องใต้จนถึงชุมพรเมื่อกลับมาจากห้องน้ำในปั๊มเพื่อที่จะมาขึ้นรถเขาก็ต้องแปลกใจเพราะว่ามีลูกแมวสีขาวตัวหนึ่งนั่งร้องเมี้ยวเมี้ยวอยู่ในรถของเขาตรงที่นั่งผู้โดยสารเขานึกถึงความฝันทันทีและไม่กล้าเอาลูกแมวออกไปและนับตั้งแต่ลูกแมวขาวนั้นมาอยู่กับเขาประโยงก็มีแต่โชคลาภหลั่งไหลมาหาเขาไม่ขาดสายแต่เขาก็ไม่เคยลืมตัวไม่ลืมเพื่อนอย่างถนอมและไม่ลืมทำบุญให้กับยายแก่อยู่เสมอแม้แกจะบอกว่ามาอยู่กับเขาแล้วก็ตามและจนทุกวันนี้เขาก็ยังเก็บและบูชากำไร2 วงนั้นอยู่เสมอตลอดจนลูกแมวตัวนั้นที่บัดนี้ได้กลายเป็นแมวแก่ๆแล้วและมันก็ยังอยู่กับเขายังไม่ตายจากไปไหนและเขาก็ดูแลมันเป็นอย่างดีส่วนส้มแป้นเมื่อรู้ว่าประยงมีฐานะดีขึ้นหลอนก็ตีจากผัวรุ่นน้องและขอกลับมาคืนดีกับเขาแต่มันก็สายไปซะแล้วประยงได้ตัดใจจากเธอไปนานแล้วตอนนี้มีสิ่งเดียวที่เขาสนใจนั่นก็คือการทำบุญและปฏิบัติธรรมนั่นเองจบบริบูรณ์ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับหากพอที่จะสร้างความสุขสร้างความบันเทิงและก็เสริมด้วยความรู้ให้กับท่านได้บ้างแล้วโปรดช่วยกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับช่องได้ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาได้คอยรับใช้ท่านต่อไปอีกนะครับช่องนี้เป็นช่องน้องใหม่หากมีข้อผิดพลาดใดๆแอดมินขอน้อมรับไปแก้ไขและปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโปรดเมตตาคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอีกต่อไปกับความบันเทิงเรื่องใหม่ที่จะออกมาเร็วๆนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับสวัสดีมีความสุขมากครับสวัสดีครับ